ชั้นเชิงมันมีอยู่เยอะโชคคนดีกับฟังจากพวกพี่เล่ามาที่โยเลนก็เลยจบให้ฟังแค่นั้นเองก็อย่างเนี้ยมันจะมีบอกแล้วไงว่า สิ่งที่รักคนเรานะเกิดขึ้นเจ็บปวดกับตัวเองเป็นไงบ้างทนได้ไหมแต่ลองเกิดขึ้นกับคนที่รักสิจะเป็นจะตายดิ้นพลาดแต่ตอนเราทำให้เขาเจ็บปวดเราไม่เคยมองนะเราจะมองว่ากูต้องได้แต่เขาครอบครัวแตกแยกลูกเมียเป็นไงบ้างนึกออกไหมครับไม่เคยคิดแต่เวลาใครทำให้เราเจ็บปวดเราจะเป็นจะตายดังนั้นอกเขาอกเรากับชีวิตนะจะดีที่สุดอย่าเบียดเบียนคนอื่นและเบียดเบียนตัวเองเลยจงมีความสุขที่เราอยู่และคนอื่นอยู่และอยู่ร่วมกับคนอื่นให้เป็นอันนั้นคือสุขที่มั่นคงนะมีใครจะถามอะไรบ้างขอละที่เกียรติสอนแล้ววันนี้โชคเปิดความคิดลึกมากนะเยอะมากนะบอกไว้ก่อนโชคแค่ต้องการจะบอกว่าทายเป็นสเต็ปหมอดูได้ไหมก็แม่นที่ประยุกต์เป็นที่ปรึกษาล่ะก็เห็นผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าโชว์พาวขั้นเทพก็แปลว่าขั้นสัญชาตญาณมองถึงความเหมาะสมและสถานการณ์และประมวลผลให้ไวจริงๆนะครับพี่ขั้นที่ปรึกษาถ้ามีประสบการณ์มากๆมันจะได้ขั้นสัญชาตญาณอัตโนมัติเพราะอะไรรู้ไหมครับเจอมาแล้วไองานประกวดไองานปั้นดาราโชคเจอมาปั้นคนมาเป็นร้อยๆคนผ่านดวงผ่านมือโชคในวงการก็เจอมาเยอะมากผลคืออะไรแวบแรกที่เห็นเลยว่าเฮ้ยดาราเหรอผู้ชายเหรอครับไหล่ต้องกว้างกล้ามอกต้องมีหน้าท้องต้องนั่นแล้วต้องสูง175-180ถึงจะเกิดผู้หญิงแล้วครับทุกวันนี้ในสมัยนี้ครับต่ำกว่า170เนี่ยยังเกิดยากต้องอย่างน้อย170 172แต่อย่าประมาณ180เกิดยากอีกน้ำหนักสัดส่วนแปรผันผอมไว้ก่อนแต่นมตูมตูดกลมยังไงก็ได้เกิดแต่ผอมแบนเลยเกิดยากในทุกวันนี้เพราะอะไรวันใดก็แล้วแต่ถ้าผอมแล้วเริ่มเข้าวงการแล้วเริ่มดังนึกออกไหมแล้วเริ่มดับถ่ายนมเปิดนมเป็นไงบ้างโอ้ยกระแสกลับมาอีกรอบหนึ่งนึกออกไหมถ้าเป็นยังไงบางคนเป็นไงบ้างยังต้องไปอัพเต้าให้ใหญ่แบบเพื่ออะไรกระชากเรตติ้งไงเพราะเวลาเฉาหลุดในบอดี้ขึ้นมาเมื่อไหร่กระตุกค่าตัวขึ้นมาไหมนั่นไงมันก็คือเงื่อนไขไงดังนั้นการมีเหลือการมีล้นมาตั้งแต่เกิดดีกว่าแต่ทำให้เหลือล้นไปอีกก็ยิ่งดียิ่งขึ้นที่สำคัญเทคนิคอย่างหนึ่งที่ในวงการที่อยู่ได้นานนะครับกตัญญูและมีความรับผิดชอบคนในวงการที่อยู่ได้ทุกวันนี้อยู่นานๆนะครับปรับตัวเป็นแต่เด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ประเภทถูกตามใจมาเป็นไงบ้างเวลาไม่เคยตรงสันดานนิสัยขี้นินทาดังนั้นนะครับอยู่ในสังคมไหนอย่าพูดถึงคนอื่นนะจำเอาไว้ถ้าพูดต้องสรรเสริญอย่าตำหนิว่าร้ายแล้วพี่จะไม่มีคำว่าถูกนินทาดังนั้นนะครับจงมองปรับอะไรวิธีคิดโชคต้องการจะบอกอะไรรู้ไหมทางขึ้นไปสู่คำพยากรณ์ที่แม่นและความสำเร็จของบุคคลมีเยอะแยะแล้วพี่ไม่ต้องรอเก่งสิ่งที่พี่เก่งไม่รู้ตัวประสบการณ์ของพวกพี่มีอยู่แล้วแต่พี่ไม่รู้จักนำมาประยุกต์ให้ใช้กับสิ่งที่พี่กำลังเรียนรู้ยังไงกลับไปหาจุดที่ประสบการณ์เราสามารถตอบโจทย์กับสิ่งที่เรียนรู้ได้ให้มันบาลานซ์กันแล้วพี่จะได้อะไรอัตโนมัติประสบการณ์ก็ได้ความหมายดาวด้วยไหมประสบการณ์ก็ได้ความหมายภพด้วยไหมลึกกว่าท่องภพท่องดาวตามหนังสือตำราอีกนะเพราะมันสัมผัสด้วยใจและอารมณ์อันนั้นต่างหากดังนั้นถ้าใครจำดาวจำภพไม่ได้เปลี่ยนโมเมนต์ในการจำใหม่ให้กลายเป็นจำอารมณ์ดาวและภพเป็นอารมณ์เป็นตัวบุคคลเป็นความรู้สึกเป็นเพศวัยเป็นอายุเป็นหน้าที่และเป็นความรับผิดชอบสิแล้วพี่จะจำดาวทุกอย่างได้อย่างละเอียดเวลาพี่ใช้ความหมายดาวพวกนี้ไปนั่งทายใครแล้วแต่เหมือนไปนั่งอยู่ในใจคนเพราะพี่ใช้อะไรกิเลสของคนจริงๆเอามาพูดด้วยภาษาคนให้คนฟังแต่พี่ชอบใช้อะไรภาษาโหรดาวภพให้คนฟังฮะอย่าลืมนะคนที่ฟังอาจจะไม่ใช่คนธรรมดาก็ได้อาจจะเป็นเหี้ยอะไรสักอย่างก็ได้แล้วพี่ไปใช้ภาษาโหรมันก็เข้าใจได้ยากยิ่งขึ้นดังนั้นทำไมเพื่อภาษาคนให้คนฟังด้วยภาษาคนล่ะแดดโอเคปะแค่นั้นเองตัวเล็กสรุปมาจะกลับแล้วง่วง
สรุปว่าเข้ามหาลัยแม่ซื้อรถให้มึงว่างั้นเลย จะเอาคำนี้ น่าจะซื้อจริงยามเหมือนเดิม บอกว่าล่ะ โยมยาม อาจารย์ จ้ะ ได้ดู YouTube อ่ะไอแบงค์อาจารย์ มันปุ๊บเผอิญว่าพี่เขาคุยในเรื่องยามอ่ะ ไปถูกคนอื่นไล่มาว่าดวงยามถ้าตั้งดวงยามมันก็จะซ้อนอยู่ในมั่ววันอังคารเวลาเนี้ยมันก็เวลาตั้งกี่ครั้งก็เป็นอังคารเวลาเนี้ยโชคบอกว่าแค่นั้นไม่ได้ทฤษฎีมันใช่ แต่เวลาเขาจริงคนเวลาสถานที่มันแตกต่างไหมมันไม่ได้แปลว่าวันเดียวกันเวลาเดียวกันคนที่เจอเราเป็นคนเดียวกันสถานที่เดียวกันอารมณ์เดียวกันไม่ใช่หรือมันไม่ใช่ มันปัจจัยมันต่างอารมณ์ต่าง แล้วก็ไม่รู้จักเหตุผลเขาต้องเดี๋ยวโชคกลัวว่าเขาจะมองว่ามันไม่ดวงยามมันใช้ไม่ได้จริง โชคก็บอกว่าเผอิญว่าก็เรากำลังจะบอกบุญนะครับให้พี่แต่ละคนอ่ะร่วมทำบุญในการทุกปีโชคจะไปไหว้พระอรหันต์9 วัดแต่เผอิญว่าปีนี้มันติดกับวันแม่โชคเลือกแม่ไหว้แม่มากกว่าไปไหว้พระเพราะทุกวันแม่โชคจะพาแม่ทานข้าวพาแม่ทำบุญเผอิญว่ามันติดวันที่12 สิงหาโชคไม่ได้ไปไงก็เลยส่งเงินไปก็ได้ ก็เลยบอกบุญกับพวกพี่ว่าเนี่ยสนใจไหมอะไรไหมเขาก็ใส่ซองเมื่อใส่ซองมาเสร็จโชคก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเพื่อเป็นการตอบปัญหาให้พี่ที่ถามว่าดวงยาวเป็นยังไงบ้างวิชาดีต้องให้คุณกับผู้ใช้ ถ้าสิ่งที่โชคสอนมันใช้ได้จริง ให้โชคทายเลขแบงค์ในซองให้ได้ ว่าในซองนี้มีเลขแบงค์เลขท้ายแบงค์คู่อะไรบ้างนึกออกใช่ไหมแล้วก็โชคไม่ได้แตะซองไม่ได้มาสนใจเดี๋ยวหาเป็นคอราหาใช่ไหมล่ะเพราะอยากจะถ่ายวิดีโอก็เป็นช็อตเดียวไปเลยก็กลายเป็นว่าโชคให้อาจารย์แหม่มราชจักรวาลเป็นอาจารย์หมอดูดังของโพโลออกมาเปิดซองแต่ระหว่างนั้นด้วยความที่เดี๋ยวหาว่าเตี้ยโชคเขาบอกว่าพี่ครับตั้งดวงยามณปัจจุบันรูปแบบใดก็ได้ตั้งดวงยามขึ้นมาว่าขนาดนี้เวลาอะไรตั้งดวงยามขึ้นมาถามเวลาก่อนแล้วก็ตั้งดวงยามก็คือใช้เวลาสดเพราะนาฬิกาแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วเขาก็บอกมาแต่คือว่ามันข้ามนาทีไปแล้วมันก็ต้องไปปัดในนาทีจะได้เข้าใจง่ายๆก็เอาเวลานั้นตั้งดวงเมื่อตั้งดวงเสร็จมันอะไรนะ2อยู่บนฐาน14 2ดาวจันทร์อยู่บนฐาน14คนก็จะทายกันว่าที่บางท่านก็จะทายว่าเนี่ย24 21นึกออกใช่ไหมล่ะแต่ด้วยความเป็นโชคโชคทายแค่เนี้ยมันไม่ภูมิฐานกับโชคก็ต้องวัดใจเลยนะ14จักรพรรดิใช่ไหมโชคพูดเลยว่าต้องไม่อยู่ในแบงค์เล็กๆจักรพรรดิต้องเป็นอะไรที่มันต้องมีเกียรติหรือยิ่งใหญ่กว่าใช่ไหมต้องเป็นแบงค์ที่มีค่าที่สุดหรือใหญ่ที่สุดในซองนั้นก็คือแบงค์ร้อยใช่ไหมล่ะโชคก็ต้องบอกว่าเลขที่จะทายต่อเนี้ยต้องอยู่ในแบงค์ร้อยแบงค์20มันมีมูลค่าอยู่ประมาณ600-700 บาทมันก็ประมาณ40 กว่าใบใช่ไหมโอกาสมันถูกเยอะไหมเพราะไทยแค่2 ตัวแต่แบงค์ร้อยสิอยากจะร้องไห้มีแค่5 แบงค์มั้งครับโอกาสโชคยากขึ้นไหมยากขึ้นเลยแหละแต่โชคก็ทายว่าคนอื่นเขาทาย21 24ใช่ไหมแล้วมีพี่บางคนเนี่ยอาจารย์มี24ด้วยเขาก็พยายามเขาน่ารักนะกลัวโชคผิดนะเขาก็กระเตงเห็นไหมใกล้เคียงมากอาจารย์เราบอกว่าต้องออกเลขเนี้ยแต่ใกล้เคียงไม่ได้เพราะใกล้เคียงเราเรียกว่าแถแล้วก็ตั้งใจแล้วว่า YouTube อันนี้ถ้าเราถ่ายไว้นะครับถ้ามันผิดก็ต้องเอาออกให้เห็นว่าเราผิดเพราะถ้าเราไม่เอาออกลูกศิษย์ที่เรียนจะหมดศรัทธาเลยค่ะว่าเราลง YouTube เพื่อสร้างภาพหนักกว่านะอันนั้นเจ็บปวดในแบงค์20มีแบงค์1มันออกเลยนะครับ214ออกอย่างนี้ก็มีเขาออก214แต่โชคก็ไม่แถเพราะโชคบอกว่าโชคต้องทายในแบงค์ร้อยโชคบอกว่า2552ในแบงค์ร้อยหรือแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในซองแบงค์20ไม่มี25เลย214มี24มี21มีมันก็เป็นไปตามดวงยามที่ตั้งนั้นเป๊ะๆเห็นไหมแต่มันไม่มีคำตอบของโชคอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นแบงค์50ก็ไม่มีเพราะแบงค์50ไม่ใช่แบงค์ที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
แบงค์ร้อยมีประมาณ5 หรือ 6แบงค์นี่แหละก็ทายไป แล้วพี่ก็ทำเราเสียวมากเขามาเฉลยตอนไหนรู้ไหมเขานับไปแล้วนะครับ เขาเจอเป็นแบงค์ที่2อ่ะเขาก็สลับตำแหน่ง เอามาลุ้นเป็นแบงค์สุดท้าย เสียวชิบหายเลยแบบไม่มีหมดแล้วไม่มีแล้วเขาก็แบงค์สุดท้ายที่เขาสลับตำแหน่งมาให้เราไอ้เราก็โอ้ยรู้ไหมคิดคำนวณเสร็จนะโชคเดินโอ้ยปู่ครับอย่าให้ลูกผิดเลย โชคเดินมามุมนี้ด้วยจริงๆเลยเหรอถ้าใครได้ดูไหมครับเพราะอะไรนะครับบางครั้งก็นะเจ๋งแค่ไหนก็แล้วแต่บางครั้งมันก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็พี่ครับมันก็ตื่นเพราะอะไรไหมครับทายหาอย่างนี้ไม่ได้คุณค่าเลยกับชีวิตมีแต่ดับกับเสมอตัว มันมีแต่ดับกับเสมอตัวนะตื่นเต้นสิเพราะอะไรนะครับชอบเป็นคนถูกหวยบ่อยเป็นเรื่องปกติก็คิดอย่างเงี้ยเวลาซื้อหวยไม่มีใครมาสนใจกับเราแต่เวลาทายอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งนั่งกันทั้งห้องแล้ววิดีโอมันฆ่าเราอีกที่จะต้องลงยูทูบถ้าเราไม่ลงรู้สึกหมดศรัทธาหาว่าเราสร้างภาพนั้นน่ากลัวกลายเป็นว่าฟุ๊กถูก อาจารย์ทำไงถูกหวยบ่อยเก่งเล่นยังไง ไม่เพราะคิดอย่างดวงยามนั่นแหละคือสูตรในการคิดหวย ของแต่ละค เขา นนะคะ คิดดวงยันกับวันที่ออกหรือว่า มันมีวิธีคิดหวยเลยกับวิธีคิดดวงยามเฉพาะเราซื้อหวยอะไร มันมี2 วิธี ถ้าเกิดบางดวงยันคือวันไหนก็ได้ ดวงยามอยากจะรู้เลยว่างวดนี้อยากเอาอะไรคิดแวบเดียวในงวดนี้ครั้งเดียวจบถ้ามันไปโพคาชิบหายคราวนี้งานเข้าเลขทุกอย่างในบ้าน มันก็จะยากตอนแรกหวยโอ้โหเนี่ยบ้านเลขที่เลยนะตรงๆเลยก็คำว่าโผล่ขาทำไมเลขทุกอย่างในบ้าน แล้วมันคิดยังไงคะ ต้องอยู่ในทางที่ครับ ต้องสอน เอาเลยแล้วกัน อาจารย์จะสอนไม่ ไม่ ได้ สอนพี่ครับ หาลัคนาให้ได้ก่อนเพื่อการฝึกในการหายามย่อยยามซอยให้เป็นให้คล่อง แล้วสุดท้ายเมื่อตัดคล่องแล้วครับ ค่อยมาประยุกต์ในเรื่องดวงยามแล้วโชคไม่ได้สอนให้การวางลัคนาแต่โชคต้องการรู้ว่าการหาเวลาคืออะไร แล้วมันมีวิธีคิดหวยคิดต่องวดกับคิดเฉพาะบุคคลที่เราต้องการจะซื้อว่าเป็นยังไงมันก็เป็นดีของมันไม่ได้ยากแต่บุญกรรมแต่ละคนก็อย่างในห้องนะครับ มันมีนะโชคคิดมานะครับ4 ตัว ถูกกันครึ่งหนึ่งผิดกันครึ่งหนึ่งทั้งท่านก็เห็นนะบางคนซื้อแต่บนแต่ออกล่าง แต่บางคนซื้อล่างออกบนทั้งอ่ะนั่งกันหน้าซิกไปครึ่งห้องกับดีใจเฮไปครึ่งห้องทั้งมันเป็นตัวเลขเดียวกันที่ขึ้นมาแต่ละชุดเพราะอะไรนะครับบุญกรรมแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนนะครับอีกคนหนึ่งจะมีเจ้าอยู่มาเรียนด้วยก็ซื้อคนนั้นแต่คนไม่โทรไปตัดญาติบอกว่าลืมทั้งถูกดีใจเฮ่กับเพื่อนเลยนะอย่างเงี้ยมันจะมีของมันโชคไม่ได้เน้นในการสอนพวกพี่แล้วได้เงินนะแต่โชคต้องการเน้นให้พี่มีคุณค่าเพื่อต่อยอดกำไรซ่อนรูปกำไรซ่อนรูปที่โชคต้องการจากพวกพี่เลยไหมจุดยืนชื่อเสียงและเงินทองที่พี่จะพึงได้ แต่พี่ไม่ได้ไปหากำไรเลยนะแต่เวลาพี่เอาตรงนี้ไปใช้ในการช่วยคนเครดิตชื่อเสียงโอกาสมันจะมาแล้วสุดท้ายนั่นแหละคือกำไรซ่อนรูปการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับจงลงทุนระยะยาวอย่าลงทุนซึ่งหน้าเพราะลงทุนซึ่งหน้าไม่ให้เขาก่อนเขาก็ไม่ให้เราก่อนไม่ลองดูฟรีให้เขาก่อนเขาก็ไม่เชื่อนะว่าเราจะดูดวงให้เขาแม่นแสดงว่าเราต้องยอมอะไรกำไรซ่อนรูปมองระยะยาวถ้ามันแม่นมันดีจริงจัดฮวงจุ้ยแล้วดีจริงหรืออะไรดีให้คำแนะนำจริงแล้วสุดท้ายปากต่อปากมันจะเกิดการเริ่มต้นแล้วถึงตอนนั้นน่ะเมื่อศรัทธาแล้วเห็นผลจริงเป็นไงบ้างผลมันจะยาวอย่างต่อเนื่องเราเรียกว่าวางนามบัตรไว้ในใจสวยๆสรุปให้พี่ก่อนแล้ว สวยค่ะ3 คนยกให้เด็กเลย ป้าพักไปบ้างเถอะแหมขนาดลูกมันยังไม่เว้นอ่ะสวยๆของพี่ก่อนเร็ว ดวงยามอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เป๊ะเสมอไปแบบไม่ได้เป๊ะกับชีวิต สวยๆพูดได้ถูกสันดานมึงเป๊ะไม่ใช่ดวงมึงเป๊ะใช่ไหม
แสดงว่าที่แก้ที่เป๊ะต้องแก้ที่สันดานอย่างเป๊ะๆไม่ใช่แก้ดวงเสมือนสันดานเป๊ะๆแสดงว่าเวลาอ่านคนเราต้องอ่านอะไรนิสัยพฤติกรรมแล้วปรับแก้นิสัยพฤติกรรมที่เขาเป็นจริงไม่ใช่แปลว่าดวงเป็นจริงเพราะอะไรรู้ไหมการถูกเลี้ยงดูการมีสิ่งแวดล้อมการกระตุ้นแรงเหนี่ยวนำมันเป็นผลของอะไรวิธีคิดและสำนึกที่เป็นแต่เห็นแค่ดวงแล้วบอกว่าสำนึกดีเป็นไปไม่ได้อย่างหนูอ่ะพี่คิดว่าหนูเป็นเด็กดีดังนั้นอ่ะพี่จึงคาดหวังว่าหนูให้หนูเข้าใจความเป็นจริงให้ได้และในอนาคตอ่ะพี่จะต้องสอนให้หนูคืออะไรแค่แวบแรกในการมองสิ่งแวดล้อมก็พยากรณ์ได้หมดไม่จำเป็นต้องตั้งดวงเลยมันเป็นการในการมองคน แม่จะซื้อรถให้ พี่อุตส่าห์วางคีย์เวิร์ดไว้แล้วนะเวลาถึงมหาลัยไหนอาจารย์ชอบบอกว่าแม่ซื้อรถให้อ่ะเนียนเห็นไหมเนียนเห็นไหมล่ะ ก็คือยังซื้อยังไม่ได้เพราะมันเป็นที่เขาดูดวงยังไม่ยังดาวไม่ได้เก็บไม่ได้ โอ้ อันนี้แม่ก็ร้ายเกินอ่ะคุณแม่ครับว่ายังไงบ้างเห็นเมาส์กับไอ้เจ๊ดาวอยู่นี่แหละ ก็เมาส์เรื่องเนี้ยว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปยึดในรูปแบบดวงเพราะคนรหัสเนี้ยความพร้อมไม่เท่ากันหล่อสวยรวยจนไม่เท่ากันเผอิญว่าชีวิตจริงเขาได้พ่อเป็นต่างชาติความเป็นจริงไม่ใช่หรือแสดงว่าเราต้องมองอะไรคนเวลาสถานที่ที่เข้ามาเจอเราหาเรา ด้วยปัจจัยรูปลักษณ์นิสัยสันดานความสามารถมากเพียงใดอันนั้นสำคัญมาก ดังนั้นมันไม่ได้สามารถถกได้ว่าเห็นดวงนี้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะคนรหัสดวงนี้ไม่ได้แปลว่าสำเร็จทุกคนหรือเข้าวงการนี้ทุกคนได้ แต่ถ้าแผลเพื่อให้ดวงรองรับเห็นไหมเนี่ยตัวเองย้ำตัวเองเป็นดาวศุกร์ดูดีมากเลยนะแล้วฐานดีรองรับด้วยโสรถมงคลด้วยและที่สำคัญสุภาพเขาเด่นไม่ชนเสียเลยกระเตนอย่างเงี้ยได้ แต่กูเห็นว่าคนรหัสเนี้ยมันไม่ได้รางวัลทุกคนไม่มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้หนังสือถอดรหัสหัวใจเลข7ตัวขั้นเทพได้ออกวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านหนังสือทั่วไปทั้ง C1 ร้านนายอินและแผงหนังสือร้านหนังสือชั้นนำต่างๆทั่วประเทศนะครับถ้าไปหาซื้อตามแผงหนังสือร้านหนังสือแล้วไม่ได้กรุณาสั่งซื้อได้ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ของศูนย์หนังสือนั้นๆได้เลยนะครับและมีข่าวดีหนึ่งนะครับที่จะแจ้งให้ทราบคือทางชมรมเลข7ตัวจะเปิดสอนเลข7ตัวพื้นฐานให้กับทุกท่านฟรีจากปกติคอร์สค่าเรียนที่ 3,600 จะฟรีแล้วนะครับเพียงแต่ท่านนำหนังสือเล่มนี้มาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ชมรมพร้อมทั้งสมัครสมาชิกทุกท่านก็จะได้สิทธิ์ในการเรียนฟรีขอบคุณครับ